بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد للهนะครับก่อนอื่นก็ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องที่รักที่มีเกียรติทุกท่านนะวันนี้ฟังเรื่องราวศาสนาพี่น้องทุกครั้งไม่ว่าผมจะบรรยายที่ไหนก็ตามนะครับจะเตือนเสมอว่าทั้งตัวผู้พูดด้วยจงฟังเพื่อจะอามันและจงดาวะคนอื่นต่อไปหนึ่งอามันสองดาวะแค่นั้นเองบิสมิลลาห์นะครับอ่านเสียงได้ยินชัดใช่ไหมฮะหรือผมแสบหูของผมอยู่คนเดียวครับนี่มันกล้องนะครับมันกล้องเรานึกถึงสมัยนะอันนั้นไปแล้วโอเคบิสมิลลาห์นะครับเราเตือนกันตรงนี้นะพี่น้องฟังและตั้งเจตนานะครับอินชาอัลลอฮ์เพราะเรื่องราวที่เราจะพูดถึงในวันนี้เป็นเรื่องราวของกลุ่มชนที่ยิ่งใหญ่มากนะไม่ได้คุยประวัติของคนใดคนหนึ่งนะพี่น้องแต่เราจะคุยกลุ่มชนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอใจเขาเหล่านั้นวันนี้พี่น้องที่รักทำไมเราต้องคุยในเรื่องของซอฮาบะห์ทำไมวันนี้เราต้องมีการพูดคุยแล้วกระตุ้นคุยในเรื่องราวของซอฮาบะห์เพราะอะไรคำตอบสั้นๆก่อนจะพูดถึงหลักฐานนะครับพี่น้องวันนี้ลูกหลานมุสลิมเนี่ยรู้จักชื่อดารามากกว่าซอฮาบะห์ลูกหลานมุสลิมรู้จักชื่อนักบอลมากกว่าซอฮาบะห์ไม่ใช่ลูกหลานพี่น้องพ่อแม่บางคนยังเอ่ยชื่อซอฮาบะห์ได้ไม่ถึง10 คนเลยวันนี้ที่เราไม่รู้และเราเอ่ยไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราไม่มีความสามารถแต่วันนี้เราไม่สนใจเราเลยเดินทางสเปะสปะพี่น้องที่รักแน่นอนนะครับว่าในตัวท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์ยกย่องอัลลอฮ์บอกท่านรอซูลนั้นกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮ์อุสวะตุนฮะซะนะห์มีแบบอย่างที่งดงามในตัวของท่านรอซูลแน่นอนคนที่อัลลอฮ์ยกย่องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชัดเจนมากเอ่ยทั้งชื่อเอ่ยทั้งนิสัยยกย่องทั้งมารยาทว่าอินนะกะละอะลาคุลุกินอะซีมแท้จริงเจ้าอยู่ในมารยาทอันยิ่งใหญ่มากวันนี้ถ้าหากเราดูพี่น้องเราอาจจะมีคำพูดว่าไม่เป็นไรอันนี้นบีทำได้เพราะนบีเนี่ยเป็นมะซูมท่านนบีก้าวไปสู่ความดีงามนบีไม่มีความผิดพลาดเพราะท่านนบีเป็นรอซูลเราจะเอ่ยจะอ้างตรงนี้พี่น้องที่รักสำหรับคนที่จะอ้างแต่วันนี้อัลลอฮ์ปิดข้ออ้างด้วยการให้มีบรรดาซอฮาบะห์มาอยู่เคียงข้างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซอฮาบะห์เป็นคนธรรมดาพี่น้องซอฮาบะห์เป็นคนที่ไม่ใช่เป็นคนที่มะซูมซอฮาบะห์เป็นคนเป็นสามัญชนปกติทั่วไปเลยแต่ด้วยเหตุอะไรคนเหล่านี้อัลลอฮ์จึงยกย่องจนให้ขนานนามว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุมไม่ใช่ผมพูดไม่ใช่อุลามะคนไหนพูดไม่ใช่นักวิชาการคนไหนพูดแต่อัลลอฮ์เป็นผู้กล่าวว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุมถ้าอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์พอใจพี่น้องที่รักแสดงว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนกับพวกเราแต่เป็นสิ่งที่พวกเราสามารถเดินตามเขาเหล่านั้นได้ไม่ใช่เรื่องอภินิหารไม่ใช่เรื่องการเป็นมะซูมอัลลอฮ์กำลังฉายภาพให้เราเห็นว่าคนธรรมดาสามัญชนธรรมดาก็สามารถเป็นที่พอใจของอัลลอฮ์ได้แต่เงื่อนไขเดียวพี่น้องท่านต้องตามคนเหล่านี้อย่าตามผม
อย่าตามใครไม่มีใครที่เดินบนหน้าแผ่นดินวันนี้และท่านจะตามมันอย่างปลอดภัยได้ไม่มีแม้แต่คนเดียวผมเคยบอกหลายครั้งอย่าไว้ใจโต๊ะอย่าวางใจเขาอย่าเชื่อใจนิกบอย่าวางใจผ้าดาวะบ้านผมนี่ป้าอิจาบทำไมอะครับอาจารย์เพราะคนเหล่านี้หรือผมหรือท่านที่ยังเดินบนหน้าแผ่นดินเนี่ยนะไม่มีใครการันตีเราโอกาสจะเลวได้ทุกเมื่อโอกาสจะเป็นคนทวนฟิตนาได้ทุกเมื่อแล้ววันนี้เราจะทำยังไงอะพี่น้องตามแนวทางของคนที่อัลลอฮ์บอกสิว่าเป็นคนดีอันแรกเลยพี่น้องอัลลอฮ์กล่าวในอัลกุรอานว่ากุนตุมขัยรอุมมะตินพวกเจ้าทั้งหลายเป็นประชาชาติที่ดีเลิศพี่น้องครับพออัลลอฮ์บอกว่ากุนตุมขัยรอุมมะท่านอุมารอิบนุค็อฏฏอบได้อธิบายให้เราฟังว่าลาชาอัลลอฮุละกาลอันตุมหากอัลลอฮ์ประสงค์อัลลอฮ์จะใช้คำว่าอันตุมในภาษาอาหรับพี่น้องอันตุมผมคุยกับพวกท่านผมเรียกพวกท่านอันตุมพวกท่านทั้งหลายแต่อัลลอฮ์ใช้คำว่ากุนตุมคอสอุมารอิบนุค็อฏฏอบจึงอธิบายว่าอันเนี้ยประชาชาติดีเลิศไม่ใช่หมายความว่าอุมมะนบีทุกคนไม่ใช่ว่าใครเป็นอุมมะนบีแล้วเข้าในคอยอุมมะหมดเลยเปล่าแต่อันนี้เจาะจงอันแรกเลยนั่นคือบรรดาซอฮาบะห์อัลลอฮ์ใช้คำว่าคุณตุมคอสเฉพาะซอฮาบะห์และใครก็ตามอยากจะให้อัลลอฮ์ยกย่องเขาจะต้องปฏิบัติตามคนเหล่านี้จึงจะเข้าในคอยรุอุมมะจึงจะเข้าไปในประชาชาติดีเลิศอะไรอะพวกเราละหมาดก็ขี้เกียจนินทาก็ขยันและดีเลิศล่ะก็พี่น้องแบบเนี้ยสุเราก็ไม่ไปบ้านอยู่หน้าสุเราไม่ไปซะงั้นดีเลิศอะงานสุเราบางที่ยังไม่ขึ้นมัสยิดเลยก็มีดีเลิศไหมอะมุสลิมบางคนพี่น้องไม่อ่านกุรอานเลยแต่ขยันเช็คฟีดข่าวทุกวันดีเลิศไหมอะตาเหล่สาวตลอดเวลาดีเลิศไหมอะตาเหล่หนุ่มตลอดเวลาดีเลิศไหมอะถ้าแบบนี้ดีเลิศอะนะจะเอาหน้าที่ไหนไปบอกคนว่านี่แหละคอยรุอุมมะอายเลยจึงถูกเจาะจงเลยว่านี่นะซอฮาบะห์อยากจะดีเลิศต้องตามเราซอฮาบะห์พี่น้องพอผมเอ่ยมาตรงนี้เนี่ยนะครับอัลลอฮ์ทำไมยกย่องให้มีบรรดาซอฮาบะห์มาอยู่เคียงข้างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุเคยกล่าวเอาไว้ครั้งหนึ่งว่ามันอารอดมันแค่นมุสตันใครก็ตามที่อยากจะเดินตามแนวทางใดแนวทางหนึ่งเนี่ยนะฟัลยัสตันบิมันกอดมัตจงตามแนวทางของคนที่เขาตายไปแล้วฟะอินนัลฮัยลาตุมานุอะลัยฮิลฟิตนะห์ไอคนที่ยังเป็นเนี่ยโอกาสจะโดนฟิตนะห์มีอยู่แน่นอนอยากสำเร็จตามคนที่ตายไปแล้วแต่วันนี้คนที่ตายไปแล้วใครไม่ใช่ย่อเราไม่ใช่พ่อเราไม่ใช่มะเราอิบนุมัสอูดกล่าวว่าอูลาอิกะอัศฮาบุมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนเหล่านั้นคือบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยากสำเร็จตามคนเหล่านี้อยากสำเร็จเดินตามท่านเหล่านี้อายะตุลอีมานลักษณะชีอาตสัญลักษณ์คนอีมานนั่นคือหนึ่งในนั้นฮุบบุลอันซอร
ชาวอันซอรเอากรรมกรศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับนี่คือซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีได้เลือกอัลลอฮ์ได้เลือกท่านนบีเราเนี่ยให้ทำงานศาสนาในยุคสุดท้ายนี้ยิ่งใหญ่มากไม่มีนบีอีกแล้วหลังจากท่านนบีของเราศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีถูกส่งบอกบุอิสตุฉันถูกส่งมาเนี่ยวันกิยามัตกับการฉันถูกส่งมาเนี่ยแค่ฮาไทนี่ใกล้กันอย่างกับนิ้วชี้กับนิ้วกลางนบีถูกส่งมาอาลามัตกิยามัตอย่างหนึ่งว่ากิยามัตไม่ไกลแล้วอัลลอฮ์ให้นบีทำงานศาสนาอัลลอฮ์ให้ท่านนบีเราศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียกร้องประชาชาติงานของนบีเรายิ่งใหญ่ไปน้องที่รักงานที่ยิ่งใหญ่วันนี้คนถามผมนะอาชีพนั้นดีไหมอาชีพนี้ดีไหมผมบอกว่าอาชีพทั้งหมดเป็นตัวประกอบแค่นั้นเองเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นวิศวะเป็นสถาปนิกเป็นอะไรก็แล้วแต่ไอ้นี่อาชีพประกอบในดุนยาแต่หลักสำคัญที่สุดทุกคนต้องมีอาชีพและมีชีวิตในการดาวะเรียกร้องมนุษย์สู่อัลลอฮ์เพราะนี่คืองานหลักของท่านนบีจึงถูกใช้ยาอัยยูฮัลมุดดัสซิรกุมฟะอันซิรลุกขึ้นแล้วตักเตือนพี่น้องผมถามท่านอย่างตรงๆเลยว่าถ้าอัลลอฮ์ให้นบีทำงานเรียกร้องอิสลามคนเดียวเนี่ยสำเร็จไหมครับพี่น้องถ้าอัลลอฮ์บอกทั้งหมดจงรับอิสลามจะเหลือกาเฟรินสักคนไหมในโลกลองตอบสิครับนบีคนเดียวทำงานไม่ต้องมีซอฮาบะห์ไม่ต้องมีคอดีท่านหญิงคอดีญะห์ไม่ต้องมีใครเลยนบีคนเดียวและอัลลอฮ์ช่วยอย่างอัลลอฮ์ผู้เดียวช่วยคิดว่าสำเร็จไหมครับสบายเลยสบายเลยนบีเนี่ยพี่น้องถ้าอย่างนั้นนะไม่ต้องเลือดอาบไม่ต้องเจ็บตัวไม่ต้องโดนไล่ไม่ต้องโดนอะไรเลยอัลลอฮ์ช่วยได้แน่นอนความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์เมื่อต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใดบอกกุนฟะยะกุนจงเป็นและเป็นทันทีแต่ทำไมอัลลอฮ์ต้องให้นบีมีซอฮาบะห์พี่น้องทำไมนบีต้องมีซอฮาบะห์อยู่ใกล้ๆอิบนุมัสอูดบอกว่าอัศฮาบุมุฮัมมัดซอฮาบะห์ของนบีมุฮัมมัดนั้นكانوا أفضل هذه الأمة เป็นกลุ่มชนที่ประเสริฐที่สุดในอุมมะนี้อับรฮะกุลูบันมีหัวใจที่ดีงามมากอิคตาฮุมุลลอฮ์อิคตารฮุมุลลอฮ์อัลลอฮ์เลือกพวกเขาลิซุฮบะตินบีมาเป็นเพื่อนสหายเคียงข้างนบีของพระองค์เพื่ออะไรพี่น้องลิอิกามะติดดีนเพื่อมาดำรงให้ศาสนาคงอยู่ตลอดไปทำไมต้องเลือกซอฮาบะห์มาอยู่เคียงข้างนบีหลายอย่างอัลลอฮ์สอนหนึ่งในนั้นจุดบอกให้เรารู้ว่างานดาวะงานศาสนาทำคนเดียวเก่งยังไงก็ไม่ได้ตัวครูคนเดียวเก่งทุกอย่างไว้เลยครับผมทำงานด้วยตัดต่อด้วยตัดคอมด้วยเช็คไอ้นู่นไอ้นี่ด้วยถ้าผมเป็นหมดทุกอย่างนะพี่น้องผมไม่ต้องมีจะมาคนเดียวโดดๆสุดท้ายโรคซึมเศร้าก็มานบีกำลังทำให้เราดูอัลลอฮ์กำลังสอนให้เรารู้ว่าจำเป็นต้องมีญะมาอะห์แล้วญะมาอะห์ที่จะอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้ถูกเลือกโดยอารมณ์แต่อัลลอฮ์เป็นผู้เลือกและอัลลอฮ์เลือกคนแบบไหนพี่น้องคนบางคนเนี่ยนะมาชาอัลลอฮ์ถ้าดูประวัติท่านไม่คิดนึกไม่ถึงว่า
จะเป็นคนที่อัลลอฮ์เลือกคนบางคนบางประวัตินึกไม่ถึงเลยว่าชื่อของเขาจะถูกเอ่ยในประชาชาติอิสลามจนวันกิยามะห์อัลลอฮ์ให้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาในยุคญาฮิลียะห์มืดที่สุดในสังคมโลกในตอนนั้นพี่น้องที่รักขณะเดียวกันอัลลอฮ์เลือกบรรดาซอฮาบะห์ที่จะอยู่กับท่านรอซูลเลือกจากคนใกล้ๆตัวท่านบางท่านก่อนจะรับอิสลามเคยผ่านชีวิตที่เลวร้ายมากผ่านชีวิตที่เลวร้ายมากพี่น้องต้องเข้าใจไม่ได้เราด่าว่าซอฮาบะห์เลวนะฮะเพราะนั่นคือก่อนจะรับอิสลามเขาไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนั้นแต่จะบอกว่าเคยผ่านการชีวิตญาฮิลียะห์จนวันหนึ่งท่านนบีได้กล่าวว่ากูลูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วินาทีที่นบีขึ้นบนซอฟาและกล่าวกับบรรดากุเรชบรรดาอุมมะฮ์อิสลามดาว่าไปทั่วมักกะว่ากูลูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จงกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ท่านจะได้รับชัยชนะเป็นวันแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซอฮาบะห์เมื่อท่านนบีได้บอกอย่างนั้นพี่น้องครับทยอยรับอิสลามเรื่อยๆแปลกไหมแค่ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อย่างเดียวอัลลอฮ์ให้ใช้เวลาในการสอน13 ปีของเราเรียนเตาฮีด4 ปีจบมหาวิทยาลัยกลับมายังกำมันอาเลมระดับโลกพี่น้องไอ้นี่เอกนะอุสลุดดีนนะเกียรตินิยมนะเขาไม่วัดที่เกียรตินิยมเพราะเวลาเข้านรกมันเกียรตินิยมช่วยไม่ได้บางคนกรีดยางพี่น้องที่รักอีมานยังดีกว่าคนเรียนด้วยซ้ำในบางทีแล้วจะวัดยังไงครับพี่น้อง13 ปีนบีสอนอะไรเลยลอสอนอะไรกาลิมานี่จำแป๊บเดียวก็จำไม่ต้องท่องก็จำเพราะภาษาอาหรับเดิมๆอยู่แล้วเขาอ่านได้หมดเขาจำได้หมดทำไมต้องอ่าน13 ปีแก่ซอฮาบะห์ท่านมันกำลังจะแสดงให้เห็นว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ถ้าเข้าไปในหัวใจใครจริงๆนะเลวแค่ไหนก็ดีได้ต่ำซ้ำเลวร้ายยังไงแต่ถ้าเมื่อมีอัลลอฮ์คุณเป็นคนดีแน่นอนอัลลอฮ์เลือกซอฮาบะห์ไม่ได้เลือกจากคนรุมไม่ได้เลือกพวกเปอร์เซียแต่เลือกอาหรับมักกะในยุคนั้นญาฮิลียะห์ในส่วนมากนะครับพี่น้องอยู่กับท่านนบีและบางคนประวัติเลวร้ายในอดีตแต่มาเปลี่ยนได้ยังไงนี่อัลลอฮ์กำลังบอกว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ถ้าเข้าใจแล้วเข้าไปในใจเปลี่ยนแปลงแน่นอนทำไมอบูละฮับกลัวพี่น้องกับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์พี่น้องอ่านประวัติท่านนบีขออย่างเดียวเองพี่น้องจำได้ไหมมุฮัมมัดเอาผู้หญิงไหมเอาตำแหน่งเอาอำนาจไหมเอาทรัพย์ไหมนบีปฏิเสธหมดเลยจนนบีบอกคำเดียวว่าอูรีดุฮุมอะลาคะลิมะตินวาฮิดะห์ฉันต้องการคำเดียวเองจากพวกเขากุเรชแปลกใจพี่น้องอะไรมุฮัมมัดไม่ต้องการทรัพย์ไม่ต้องการอะไรแต่ต้องการคำเดียวอะไรที่เจ้าต้องการฉันต้องการคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์พี่น้องอบูละฮับเดือดอบูซุฟยานตอนนั้นนะครับอุมัยยะห์บินคอลับอัลวาลิดคนเหล่านี้เดือดหมดเลยทำไมเขาไม่ยอมแค่นบีแค่ประกาศลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยตังก็ไม่เสียอำนาจก็ไม่ลดแค่นบีขอเดินประกาศว่าจงกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะทำไมอบูละฮับไม่ยอม
คนที่กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องมีการเปลี่ยนแปลงหมดเลยพี่น้องที่ไรวันนี้เรากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มัสยิดก็ไม่เต็มเหมือนเดิมเรากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ละหมาดก็ไม่ละหมาดเหมือนเดิมเรามีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เราก็ไม่เอาศาสนาเหมือนเดิมเรามีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เราก็ไม่ใส่ฮิญาบเหมือนเดิมเรามีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เราก็เล่นยาเสพติดเหมือนเดิมเรามีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เราก็นินทาเหมือนเดิมแสดงว่าวะลัมมายะดุคุลิลอีมานุฟีกุลูบิกุมอีมานยังไม่ได้เข้าไปในหัวใจพวกท่านซอฮาบะห์นบีพี่น้องเมื่อได้รับการกล่าวและการสอนและเข้าใจเมื่อกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์เปลี่ยนแปลงเลยภายในวินาทีเดียวและแต่ละคนเวลาจะได้กะลิมานี้ไม่ใช่เรื่องง่ายของเรานี่ได้ง่ายก็ไม่ค่อยเสียดายขอมาอัพนะบังผมพูดให้วัยรุ่นเข้าใจนะผู้หญิงที่เราชอบจีบจนติดกับผู้หญิงมาชอบเราเองเทคแคร์คนไหนเยอะกว่า เข้าใจไหมครับคนนี้กว่าจะได้จีบมันนานเหมือนกันหมดไปหลายพันหลายหมื่นไอ้คนนี้ไม่ได้หมดอะไรเลยอยู่ๆมาเคาะประตูรถบังขาขึ้นด้วยเห็นรถน่าจะแรงเปิดประตูขึ้นจะร้อนแอร์เย็นแอร์หนาวเรื่องของมึงเลยคราวนี้ขี้เกียจมึงก็ลงแต่คนที่เราป้อพี่น้องแอร์ร้อนไหมครับเล่นหน่อยไหมบ้างเรานี่หนาวมือสั่นเลยพี่น้องเขาบอกร้อนเล่นให้อีกหิวน้ำไหมครับเดี๋ยวลงไปซื้อให้เอาใจสารพัดเพราะอะไรยากกว่าจะได้ซอฮาบะห์นบีจะได้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หนึ่งคำพี่น้องยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างหนึ่งท่านอัมมาดบินยาซิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุอัมมาดเป็นคนยากจนยาซิรเป็นคนยากจนซุมัยยะห์ก็เป็นคนยากจนแต่ก่อนจะบอกตรงนี้นะพี่น้องไล่ประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่มากผมไปดูในประวัติศาสตร์ท่านอัมมาดเนี่ยนะครับพ่อของท่านเนี่ยท่านยาซิรเนี่ยเดิมทีเดียวไม่ใช่คนมักกะฮ์แต่มาทำธุระที่มักกะฮ์ในวันนั้นปรากฏว่าติดใจมักกะฮ์ไม่ยอมกลับไปบ้านอยู่ตลอดเลยที่มักกะฮ์แปลกนะพี่น้องมักกะฮ์วันนี้ก็เหมือนกันร้อนก็ร้อนที่เที่ยวก็ไม่ใช่มีพักผ่อนเหมือนสวิตเซอร์แลนด์หรอกครับพี่น้องแต่คนไปอยากอยู่ทุกคนเลยเพราะผูกพันด้วยอีมานยาซิดไปตอนนั้นไม่ได้ผูกกับอีมานรู้สึกอยากอยู่ที่นี่เลยอยู่อาศัยจนแต่งงานกับท่านหญิงสุมัยยะห์เป็นทาสเขาพี่น้องสุดท้ายได้ปล่อยเป็นไตมีลูกออกมาชื่ออัมมาดเติบโตมาในครอบครัวยากจนวันหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการดาวะห์ศาสนาคนส่วนมากยุคแรกซอฮาบะห์กลุ่มแรกๆที่เข้าส่วนใหญ่คนจนทั้งนั้นเลยแปลกไหมครับคนรวยจะไม่ค่อยเอานบีคนมีอำนาจจะไม่เอานบีแต่คนจนคนที่ระดับทาสจะเข้าหาท่านรอซูลประวัติตรงนี้สอนอะไรเราพี่น้องนิสัยนบีท่านรอซูลเป็นคนตาวาโดคนสมถะมากนบีของเราเนี่ยนะพี่น้องเห็นบิลาลนั่งอยู่จนนบีเข้าไปหาได้เห็นใครต่อใครนบีเข้าไปนั่งด้วยนบีนั่งอยู่เห็นบางคนเดินผ่านท่านนบีเรียกหลายคนซึ้งกับนบีด้วยอัคราของท่านในขณะที่วันนี้เราบอกว่าเราตามสุนนะนบีกลายเป็นตามแค่ในละหมาดเราพยายามตักบีดไอ้เท่ารุกัวไอ้เหมือนแต่อัคราไม่เหมือนเลยนบีถ่อมตนเรายิ่งใหญ่นบีเข้าหาคนจนเราเกลียดคนจนนบีชอบคบกับคนยากจนเราชอบกับคนรวยนบีชอบนั่งกับคนยากไร้เราเกลียดจะนั่งกับพวกเขาพี่น้องตรงข้ามกันหมดทุกอย่างท่านนบีดาว่าจนอามารับอิสลามพี่น้องท่านอามาดรอฎิยัลลอฮุอันฮุรับอิสลามเมื่อรับเนี่ยท่านยังได้เป็นตัวอย่างจนแม่และพ่อรับอิสลามหมดเลยจนวันหนึ่งพี่น้องที่รักอุมัยยะห์บินคอลัฟละนะตุลลอฮ์อะลัยฮิ
ทราบว่าครอบครัวนี้รับอิสลามพี่น้องในยุคนั้นใครรับอิสลามแล้วประกาศแล้วคนรู้เนี่ยเขาจะต้องโดนทรมานหรือไม่ก็ต้องตายสองอย่างอิสลามยุคแรกจึงไม่มีคนมุนาฟิกพี่น้องไม่มีคนมุนาฟิกแม้แต่คนเดียวเพราะรับอิสลามตอนนั้นไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยและแปลกไหมคนด่าอุมัรคนด่าท่านอบูบักรแปลกที่สุดในชีวิตเข้ารับอิสลามตอนนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเป็นมีตายกับเจ็บอัมมาดอยู่ตรงหน้าซุมัยยะอยู่ตรงหน้าท่านยาซิดอยู่ตรงหน้าถูกตีถูกทรมานถึงกลางแดดพี่น้องให้ออกจากศาสนาท่านนบีรู้ว่านะอัมมาดโดนทรมานอย่างนี้นบีเจ็บปวดแต่อิสลามยังไม่บัญญัติให้ต่อสู้ไม่มีการแย่ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นซอบัตอย่างเดียวซอบัตอดทนซอบัตอดทนนี่อัลลอฮ์กำลังสอนอะไรพี่น้องทุกอย่างต้องมีตัดเตะเวลาไม่ใช่อยู่ๆอยากทำอะไรก็ทำตามนับสูเราเองนะฮะจนนบีบอกกับท่านอามัดและภรรยาและพ่อและแม่ว่าซอบรอนอาลียาซิรอดทนนะครอบครัวของยาซิดเอ๋ยฟะอินนะมาวอิดะกุมุลจันนะห์แท้จริงที่อยู่ของพวกท่านอัลลอฮ์เตรียมให้ในสวรรค์เรียบร้อยแล้วพี่น้องท่านยิงสุมัยยะได้ยินสวรรค์เนี่ยนะนี่ผมแปลเป็นภาษาไทยให้เข้าใจง่ายๆนะอุมัยยะมาบอกสุมัยยะออกจากศาสนาอิสลามและเจ้าจะรอดสตรีพี่น้องผู้หญิงบทจะเกรงผู้ชายก็สู้ไม่ได้เคยทะเลาะกับเมียไหมบ้างบทมันจะแข็งขึ้นมาอย่าเอาปืนไว้ใกล้ๆนะพี่น้องพวกยิงแบบไม่เล็งเลยนะครับเฮ้ยมันไม่กล้าหรอกจานผู้หญิงอย่านะครับพี่น้องเนี่ยฮะในประวัติศาสตร์คนเดียวที่ผ่านและควักหัวใจคนได้ผู้หญิงผู้ชายยังไม่มีใครทำอย่างนั้นเลยนะและเคี้ยวกินอีกต่างหากสตรีแต่บทจะอ่อนนิ่มนวลมากท่านหญิงสุมัยยะรอฎิยัลลอฮุอันฮาพอได้ยินพี่น้องที่รักบอกให้ออกจากอิสลามสุมัยยะยังยืนยันว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เท่านั้นพี่น้องที่รักอุมัยยะเอาหอกเนี่ยนะทิ่มไปที่อวัยวะนะครับแทงไปที่อวัยวะเพศของท่านหญิงสุมัยยะทีเดียวเสียชีวิตทันทีพี่น้องอุลามะจึงกล่าวว่าศพแรกชาฮีดคนแรกในอุมมะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นสตรีชื่อสุมัยยะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่น้องนี่เขาเรียกว่าอีมานไม่เห็นสวรรค์ไม่เห็นนรกแต่เชื่อมั่นภายในระยะเวลาที่ฟังอยู่กับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนเขาเหล่านั้นอีมานเชื่อมั่นสมหรือยังพี่น้องที่อัลลอฮ์ยกย่องว่าวัสซาบิกูนัลอาวลุนอัลมุฮาจิรินมินัลมุฮาจิรินวัลอันซอรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอดูอันอัลลอฮ์พอใจพวกเขาซอฮาบะห์เขาจะโดนอะไรก็ได้ขออย่างเดียวว่าอิสลามต้องอยู่กับเขาตลอดกาลอีมานจึงซึมเข้าไปเรื่อยๆผมยกตัวอย่างอีกท่านหนึ่งเป็นน้องที่รักซัยยินาอบูซัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุพี่น้องเคยได้ยินชื่ออบูซัรเรารู้จักท่านอบูซัรคนนี้ก่อนผมจะบอกตัวอย่างนะครับวันในศึกตะบูกสงครามตะบูกเนี่ยพี่น้องเดินทางจากมะดีนะห์ไปตะบูกเนี่ยนะพี่น้องอัลลอฮ์ไม่รู้กี่ชั่วโมงไม่รู้กี่ร้อยกิโลอบูซัรเดินทางไปปรากฏว่ามาตายพี่น้อง
สรุปท่านเดินเท้าจนถึงตะบุกท่านนบีเห็นอบูซัรเดินมาคนเดียวเลยพี่น้องเดินมาคนเดียวผู้ชายคนนี้ใจเด็ดมากๆใครคืออบูซัรใครคือคนที่นบียอมรับใครคือคนที่นบีสรรเสริญและสั่งสอนคนนี้อบูซัรอัลกิฟารีอดีตอยู่ในกองโจรทะเลทรายพี่น้องที่นะฮะเพียงแต่ได้ยินว่ามีคนหนึ่งชื่อมุฮัมมัดกำลังประกาศอิสลามที่มักกะฮ์อบูซัรส่งน้องไปนะพี่น้องบอกไปดูสิว่าคนนี้สอนอะไรบ้างเลวแต่ขอโทษนะครับอยู่ในความเลวร้ายแต่มีใจใฝ่รู้อัลลอฮฺฮิดายัดให้ทั้งนั้นเลยคนบางคนอยู่ในหมู่คนดีแต่ไม่ไหวจะเรียนรู้มันก็ไม่ได้รับความดีใดๆน้องชายไปดูกลับมาพี่น้องบอกอบูซัรบอกเจ้ายังบอกความฉันยังไม่พอกับสิ่งที่เจ้าบอกอบูซัรจะเดินทางไปพี่น้องเดินจากกิฟาร์ไปถึงมักกะฮ์มุกัรเราะมะห์10 วันพี่น้องอยู่ในมัสยิดฮารอมไม่มีอะไรกินนอกจากน้ำซัมซัมอย่างเดียวอยากไปฮัจญ์อุมเราะห์แบบประหยัดไม่กินข้าวไม่กินอะไรลองซัดน้ำซัมซัมอย่างเดียวเอาอยู่นะครับเอาอยู่นะพี่น้องลองแต่ไม่ได้เราเสียตังค์ให้แซ่แล้วเดี๋ยวกินไม่คุ้มลองทานแบบซ้ำๆอย่างเดียวพี่น้องเอาอยู่ซ้ำๆเป็นอาหารด้วยอบูซัร10 วันพี่น้องดื่มน้ำซ้ำๆจนวินาทีที่คนพาไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอบูซัรเวลาประตูนบีเปิดเนี่ยนะพี่น้องผมถามท่านถามผมเนี่ยถ้าเราได้เจอกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วคนพาท่านมาหน้าประตูบอกหลังประตูเนี่ยนะคือรอซูลอยู่ตรงนี้ท่านเปิดม่านนี้ออกท่านจะพบท่านนบีทันทีพี่น้องความรู้สึกยังไงผมเจอบางดีนี่เจอผมแวบแรกเข้ามากอดบางดีร้องไห้นี่ผมบับลี่อับดุลรอห์มานไอ้กระจอกคนหนึ่งแค่นั้นเองนะได้ฟังบยานอาจารย์อยากเจอตัวกอดร้องไห้แล้วคิดมุมกลับถ้าพวกเราเจอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ใช่แค่บยานให้เราฟังแต่ท่านยอมตายเพื่อเราความสุขเวลาเราเจอรอซูลขนาดไหนพี่น้องเราผ่านเราดอเราผ่านกุโบร์เราให้สลามเรายังร้องไห้อบูซัรเจอนบีพี่น้องให้สลามนบีจนนบีสอนและกล่าวชาฮาดะห์รับอิสลามเรียบร้อยท่านนบีบอกอบูซัรว่าเจ้าจงกลับไปยังหมู่บ้านของเจ้าเพราะถ้าคนมักกะฮ์รู้ว่าเจ้ารับอิสลามเขาไม่ปล่อยอบูซัรไว้แน่นอันตรายแน่นอนอบูซัรแต่อบูซัรพี่น้องที่รักคนเคยผ่านชีวิตอะไรบางอย่างมาเวลาตอบัตตัวมาชาอัลลอฮ์บอกท่านนบีว่าบอกยารอซูลุลลอฮ์ลาอับเรามักกะฉันจะไม่ออกจากมักกะฉันจะไม่เดินทางออกจากมักกะโดยเด็ดขาดจนกว่าอบูซัรจะเดินไปที่กะบะห์แล้วประกาศชาฮาดะห์ต่อหน้าชาวกุเรชท่านนบีเงียบไม่ได้พูดอะไรนะครับพี่น้องอบูซัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมินัลมุอ์มินีนริญาลซอดะกูมาอะฮดุลลอฮ์อะลัยฮิเขามีความสัตย์จริงในสิ่งที่เขาพูดท่านอบูซัรเดินไปที่กะบะห์ตอนนั้นกุเรชมักกะฮ์มุชริกีนอยู่เต็มเลยพี่น้องที่รักที่คุยโมที่อิบาดัตของเขาที่สมาคมเต็มรอบกะบะห์ท่านอบูซัรเดินไปที่กะบะห์แล้วประกาศเสียงดังเลยว่ายามาชารัลกุเรชโอชาวกุเรชท่านจงฟังกุเรชทั้งหมดพี่น้องหันมาดูอบูซัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุเมื่อคนมองอบูซัรประกาศทันทีว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์คนที่อยู่บริเวณนั้นทั้งหมัดทั้งเท้าทั้งไม้ทั้งอะไรต่างๆลุมอบูซัรหมดเลยวันนั้นอบูซัรเจ็บตัวมากเลือดอาบทั้งร่างกลับมาหานบีพรุ่งนี้ไปไหมอัชฮะดุอัลลอฮ์อิลาฮะอิลลัลลอฮ์3 ครั้งพี่น้องที่รักเกือบตายทั้ง3 ครั้งทำไมอบูซัรกล้าทำไมท่านอบูซัรทำอย่างนั้นได้หัวใจที่อีมานเมื่อได้บ่าวขออัลลอฮ์กลัวอัลลอฮ์อย่างสุดหัวใจเขาจะไม่กลัวอะไรเลยในดุนยาอิลลัลลอฮ์นอกจากอัลลอฮ์เท่านั้นผมเคยเจอวัยรุ่นคนหนึ่งพี่น้องเวลาเตาบัดตัวแล้วนะไปด้วยกันทีหนึ่งผมเคยถามว่าไม่กลัวเหรอเพราะเวลาเราเดินทางดึกแบบนี้นะมันตอบว่าถ้าพูดง่ายๆผมเคยเสี่ยงชีวิตในเรื่องเลวร้ายมาแล้ววันนี้ในทางแบบนี้ไม่มีอะไรที่เขาต้องกลัวมาชาอัลลอฮ์มันพูดผมยังอายเลยอะผมเคยผ่านเลวร้ายมาแล้ววัยรุ่นเข้าใจใช่ไหมมันผ่านอะไรเลวร้ายมาแล้วอะผมยังกล้าลุยเลยแล้ววันนี้ถ้ามาในทางของอัลลอฮ์ผมไม่กลัวอะไรแล้วจ้ะเลยบอกกับพี่น้องว่าอีมานเวลาเข้าไปในหัวใจใครพี่น้องท่านสังเกตไหมว่าวันไหนท่านรู้สึกกลัวอัลลอฮ์วันนั้นท่านจะไม่กลัวอะไรเลยในโลกนี้แต่วันไหนท่านรู้สึกไม่กลัวอัลลอฮ์ท่านจะกลัวหมดแม้กระทั่งเสียงฟ้าผ่าท่านจะกลัวหมดทุกอย่างบนดุนยานอกจากอัลลอฮ์ผู้เดียวนี่คือซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับอิสลามเรื่อยๆอัลลอฮ์ยกย่องในความเสียสละของซอฮาบะห์ท่านหนึ่งพี่น้องได้บอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าในศึกสงครามบาดรท่านนบีประชุมกับซอฮาบะห์นะครับดูนะครับพี่น้องมารยาทของนบีเราจะทำกิจการใดที่เป็นส่วนรวมท่านนบีจะปรึกษาซอฮาบะห์เสมอเพราะอัลลอฮ์ใช้วะชาวิรฮุมฟิลอัมรจงปรึกษาหารือกันนะมุชาวรัตในหมู่พวกท่านนบีประชุมหารือพี่น้องว่าจะออกไปยังศึกบาดรหรือจะทำยังไงซะอ์ดบินมุอาซรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ลุกขึ้นซะอ์ดบินอุบาดะห์พี่น้องบอกยารอซูลุลลอฮ์พวกเราชาวอันซอรอีมานต่อท่านถ้าแม้นวันนี้ยารอซูลุลลอฮ์ท่านพาเราไปยังชายทะเลแล้วถ้าท่านโดดลงไปในทะเลแห่งนั้นเราชาวอันซอรทั้งหมดจะโดดตามท่านทันทีมาตะคัลลฟะมินนารจุลุนวาฮิดุนจะไม่เหลือชาวอันซอรแม้แต่คนเดียวที่ยืนอยู่บนฝั่งพี่น้องท่านนบีบอกอย่างนี้ซอฮาบะห์บอกกับนบีอย่างนี้พี่น้องหัวใจของซอฮาบะห์ให้หมดแล้วกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักนบีมากวันในศึกอูฮุดพี่น้องตอนที่พลธนูลงจากภูเขาเนี่ยนะแล้วธนูเป็น100 ดอกวิ่งไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใครเป็นคนมากั้นลูกธนูครับพี่น้องท่านนบีไม่มีโล่ท่านนบีไม่มีหินกั้นคนกั้นทั้งหมดคือซอฮาบะห์ของท่านทุกคนเลยเขาเหล่านั้นยอมสละขนาดนี้แล้วครับพี่น้องที่รักวันนี้ผมบอกว่าความรักที่เรามีต่อท่านนบีขนาดไหนพี่น้องเรารักนบีหรือยังรักเหมือนซอฮาบะห์รักหรือยัง
จนนบีซอฮาบะห์เคยถามว่ามัตาซากิยามัตจะเกิดเมื่อไรยารอซูลุลลอฮ์นบีถามกลับว่ามาอะดัตตะละฮะและเจ้าเตรียมอะไรไว้บ้างมาอะดัตตุฉันไม่ได้เตรียมเลยยารอซูลุลลอฮ์ละหมาดก็ไม่เยอะบวชก็ไม่เยอะหมายถึงสุนัตนะครับฟัดดูทำสุนัตก็น้อยอะไรก็น้อยอิลลานอกจากอย่างเดียวอุฮิบบุลลอฮ์วะรอซูละฉันรักอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ฉันรักอัลลอฮ์และรอซูลนบีจึงบอกว่าเจ้าจะได้อยู่กับคนที่เจ้ารักซอฮาบะห์นบีพี่น้องดุนยาจะเจออะไรก็ได้ขอให้เขาได้อยู่กับนบีในสวรรค์ของอัลลอฮ์เหตุการณ์ครั้งหนึ่งพี่น้องที่รักในวันที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใกล้จะวะฟาตนะใกล้จะเสียชีวิตท่านนบีจะเป็นคนกังวลมากพี่น้องครับกลัวว่าจะมีอะไรที่ยังติดค้างกับคนอยู่พี่น้องลองนึกภาพพร้อมๆกับผมนะก่อนนบีจะวะฟาตประมาณ3 วันหรือ4-5 วันนี้ท่านนบีไปมัสยิดไม่ไหวซอฮาบะห์ต้องแบกไปนบีขึ้นมิมบัรนบีพูดออกมาคำหนึ่งว่าใครที่ยังมีการติดค้างกับฉันจงกิซอดฉันได้เลยนะบัดนี้นบีจะไปหาอัลลอฮ์นะพี่น้องจะไม่มีอะไรให้ติดค้างกับฮักกุลอาดัมแม้แต่นิดเดียวท่านนบีประกาศในมัสยิดซอฮาบะห์ทั้งหมดก้มหน้าร้องไห้เพราะอาลามัดว่านบีจะจากเขาการเจ็บป่วยของรอซูลในครั้งนี้ซอฮาบะห์ร้องไห้และก้มหน้าทั้งหมดนบียังคงถามใครที่ฉันติดค้างอะไรเขาบ้างฟักตัสมินจงเอาคืนจากฉันเอากรรมกรศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพักเดียวพี่น้องที่รักมีซอฮาบะห์คนหนึ่งยกมือขึ้นบอกยารอซูลุลลอฮ์ท่านมีบางอย่างติดค้างกับฉันคนหันไปดูหมดเลยพี่น้องท่านนบีเรียกเข้ามาใกล้ๆซอฮาบะห์นี่เดินเข้าไปท่ามกลางสายตาทั้งหมดที่ดูซอฮาบะห์ท่านนี้อยู่ต่อหน้านบีมาชาอัลลอฮ์นี่คืออุกาชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นซอฮาบะห์ที่นบีเคยขอดุอาให้ได้เข้าสวรรค์โดยไม่ต้องสอบสวน1 ใน 70,000 ท่านบอกอุกาชะห์ยารอซูลุลลอฮ์ท่านเคยทำร้ายฉันทำให้ฉันเจ็บท่านเคยเอาไม้ทิ่มที่ตัวฉันจริงๆฉันไม่อยากจะเอาคืนท่านนะยารอซูลุลลอฮ์แต่นบีขอและบอกตลอดฉันจึงต้องมาท่านนบีจึงให้ซอฮาบะห์ไปเอาไม้อันเดียวกันเลยพี่น้องที่นบีเคยทำกับอุกาชะห์เมื่อจิบมาซอฮาบะห์ระดับอาวุโสบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์ให้อุกาชะห์ตีฉันแทนท่านนบีบอกว่าไม่ได้กิซอสจะโดนต้องเจ้าตัวเท่านั้นอุกาชะห์บอกฉันไม่ได้อยากจะทำแต่นบีขอฉันต้องทำพี่น้องสายตาในมัสยิดทั้งหมดมองที่อุกาชะห์จะตินบีได้ยังไงอุกาชะห์จับไม้นบีส่งให้เลยนะครับพี่น้องไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้นอุกาชะห์จับไม้และบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์วันนั้นฉันไม่ได้ใส่เสื้อท่านจิ้มมาที่ตัวฉันโดยที่ฉันไม่ได้สวมเสื้อขอท่านจงเปิดเสื้อของท่านมาจะให้เท่ากันทุกหยดเป็นองที่รักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงยกเสื้อท่านขึ้นนะครับเห็นสีข้างของรอซูลเราพี่น้องอันงดงามมากๆมาชาอัลลอฮ์
นบีเรางดงามมากๆพี่น้องที่รักเมื่อยกขึ้นท่านอุกาชาจึงขยับไม้เพื่อจะทำการกิซอสซอฮาบะห์ดูหมดกับอุกาชาแต่ไม่มีใครกล้าทำอะไรพี่น้องเพราะนี่คือคำสั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่ออุกาชายกไม้และก็ทำแบบเหมือนเราจะตีเด็กกับพี่น้องจะเขย่าก่อนแบบนี้อุกาชาทำแบบนี้นะครับพี่น้องจนเวลาจะลงไม้อุกาชาโยนไม้ทิ้งและเข้าไปกอดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจูบที่ตัวท่านนบีแน่นแล้วร้องไห้ท่านนบีถามว่าอุกาชาเอ๋ยทำไมเจ้าทำแบบนี้เจ้าทำอะไรแบบนี้ท่านอุกาชาบอกว่าพี่น้องนึกภาพอุกาชาพูดไปร้องไปเหมือนลูกที่กำลังจะจากกับพ่อบอกยารอซูลุลลอฮ์เรารู้ว่านี่คือท่านใกล้จะวะฟาตอะไรต่างๆพี่น้องอาลามัดการเจ็บป่วยอะไรต่างๆมากฉันหวังเหลือเกินอุกาชาหวังเหลือเกินว่าฉันจะเป็นคนสุดท้ายที่จะเอาตัวของฉันสัมผัสตัวท่านยารอซูลุลลอฮ์ใครจะตีท่านได้ยารอซูลุลลอฮ์แต่นี่ความรักของอุกาชาอยากจะกอดนบีสุดท้ายเอาแนบกับตัวท่านนบีครั้งสุดท้ายก่อนนบีจะจากดุนยานี้ไปนั่นคือความรักที่อุกาชามีให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและความรักอันนี้จะอยู่จนกิยามะฮ์ซอฮาบะห์จะรักนบีด้วยหัวใจบริสุทธิ์เขาจะไม่มีอะไรแอบแฝงเลยพี่น้องซาบานร้องไห้น่าเศร้านบีถามว่าซาบานเจ้าเศร้าทำไมซาบานบอกว่าฉันอยู่ไม่ได้ยารอซูลุลลอฮ์ทุกครั้งเวลาฉันคิดถึงท่านฉันจะมาดูท่านจะมาเห็นท่านซาบานคิดเหลือเกินว่าถ้าวันหนึ่งซาบานได้เข้าสวรรค์ท่านต้องอยู่สูงกว่าซาบานแน่นอนซาบานจะไม่ได้เจอท่านอีกตลอดชีวิตซาบานเข้าสวรรค์ก็ยังไม่สุขถ้าไม่ได้เจอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสำหรับซอฮาบะห์พี่น้องวันนี้ผมเลยเตือนตัวผมและพี่น้องว่าคนที่รักเราที่สุดพี่น้องที่รักแล้วก็ดะจาอะกุมรอซูลุมินอันฟุซิกุมอาซิซุนอะลัยฮิมาอานิตุมฮาริซุนอะลัยกุมบิลมุอ์มินีนรออูฟุรรอฮีมท่านมีความเมตตาสงสารมากแก่บรรดามุมินผู้ศรัทธานั่นคือนบีเราพี่น้องวันนี้ก่อนเราจะจากดุนยาไปสุดท้ายพี่น้องขอดุอานะครับว่าขอให้เราได้เจอกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อยู่ร่วมกับท่านได้อยู่เคียงข้างท่านเราไม่ได้เป็นซอฮาบะห์ของรอซูลในอุมมะห์นี้แต่เราได้เป็นอุมมะห์ของท่านขอให้เราได้อยู่ใกล้กับนบีด้วยยาอัลลอฮ์นบีเป็นห่วงประชาชาติท่านทุกคนนะครับพี่น้องก่อนนบีจะวะฟาตนบียังคงพูดถึงประชาชาติท่านสิ่งที่นบีห่วงอัสซอลาห์ละหมาดวันนี้เรารักนบีความรักต้องแสดงออกคนที่เรารักทำอะไรเราต้องทำตามนะพี่น้องอินชาอัลลอฮ์นบีไม่ได้สอนแค่อิบาดัตนบีสอนถึงอัคลากนบีสอนถึงวิถีชีวิตท่านตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งพี่น้องอินชาอัลลอฮ์นะผมยังมีเวลานะมีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งเด็กน้อยอายุประมาณ10 กว่าปีแค่นั้นเองนะครับพี่น้องชื่อของท่านซะลาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุซะลาบะห์นี่มีหลายท่านแต่ซะลาบะห์ท่านนี้เป็นซอฮาบะห์เยาวชนเด็กมากก็ไม่ใช่เด็กเล็กไม่รู้เรื่องนะพี่น้องก็เป็น10 กว่าปีเป็นเยาวชนวัยรุ่นซะลาบะห์จะอยู่กับท่านนบีคอยรับใช้ช่วยเหลือท่านนบีตลอดวันหนึ่งท่านนบีใช้ซะลาบะห์ให้ไปทำธุระให้ท่านเวลาได้เป็นตัวแทนของผู้ยิ่งใหญ่พี่น้องเรารู้สึกมีเกียรติไหมในดุนยาเนี่ยนะพอใช้เป็นตัวแทนไปประชุมเงี้ยพี่น้องเราไปยื่นการ์ดในห้องผมตัวแทนพอนะครับมาชาอัลลอฮ์นี่ตัวแทนนบีนะพี่น้องไปทำงาน
ซาลาบะดีใจมากระหว่างเดินไปปรากฏว่าผ่านหน้าบ้านอันโซดคนนี้เวลาผ่านเนี่ยลมมันพัดตีพี่น้องสมัยก่อนไม่ได้มีประตูไม้แบบนี้นะลมมันพัดตีซาลาบะเหลือบมองเข้าไปในบ้านเห็นสตรีอยู่ในบ้านท่านซาลาบะตกใจเลยพี่น้องแล้วบอกว่ารอซูลให้ฉันมาทำธุระแล้วฉันมามองสตรีอย่างนี้ได้ยังไงทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจซาลาบะเดินทางออกไปพี่น้องที่รักจนนบีรอที่มะดีนะห์วันหนึ่งแล้ว3 วันแล้วอาทิตย์หนึ่งแล้วซาลาบะไม่กลับมาเลยนบีเรียกกับซอฮาบะห์ว่าใครเห็นซาลาบะห์บ้างจงออกไปหาซาลาบะห์หาทั่วมะดีนะห์หาไม่เจอพี่น้องไม่รู้ว่าซาลาบะห์อยู่ไหนจนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งกับอุมัร อิบนุ ค็อฏฏอบกับซัลมานอัลฟาริซี2 ท่านออกไปหาซาลาบะห์นอกเมืองนบีกลัวว่าซาลาบะห์ได้รับอันตรายนะครับพี่น้องอุมัรเดินออกไปหาตามหุบเขาตามอะไรต่างๆจนไปเจอคนเลี้ยงแกะฝูงหนึ่งเลี้ยงแพะก็ถามลักษณะว่าเห็นเด็กหนุ่มลักษณะแบบนี้ไหมเขาบอกว่ามีอยู่คนหนึ่งทุกเย็นก่อนดวงอาทิตย์จะตกดินเขาจะมาที่ฝูงแพะเราตรงนี้แล้วมาขอกินนมแพะและเขาก็จะกลับไปที่หุบเขาตรงนู้นฉันได้ยินเสียงเขาร้องไห้อย่างเดียวเป็นเวลา10 วันมาแล้วเขาร้องไห้ตรงนั้นแล้วพอตอนเย็นออกมาดื่มนมตรงนี้และกลับไปใหม่อุมัร อิบนุ ค็อฏฏอบจึงเฝ้ารอตรงนั้นนะครับพี่น้องจนตกเย็นปรากฏว่ามีเด็กคนหนึ่งเดินออกมาพี่น้องผอมมากแต่อุมัรจำได้เข้าไปจับตัวซาลาบะห์วินาทีเห็นอุมัร อิบนุ ค็อฏฏอบตกใจบอกอุมัรท่านมาหาฉันทำไมบอกรอซูลให้หาเจ้าซาลาบะห์บอกว่ามีอายะห์จากอัลลอฮ์ลงมานะกล่าวว่าฉันเป็นมุนาฟิกใช่ไหมซาลาบะห์กลัวว่าที่ตัวเองเหลือไปมองสตรีอัลลอฮ์จะหาว่าซาลาบะห์เป็นมุนาฟิกจนไม่กล้ากลับมาดีนะร้องไห้เสียใจเป็น10 วันพี่น้องอุมัรบอกเราไม่รู้แต่นบีให้พาเจ้ากลับฉันไม่กลับซาลาบะห์กลัวมากพี่น้องไม่กล้ากลับไปที่มะดีนะห์สุดท้ายต้องจับไปพี่น้องเมื่อจับไปพี่น้องครับเป็น10 วันมากกว่า1 เดือนที่ซาลาบะห์นั่งร้องไห้และไม่ได้กินอาหารอะไรเลยนอกจากนมแพะเมื่อตั้งซาลาบะห์ที่บ้านซาลาบะห์ลุกไม่ไหวแล้วครับพี่น้องข่าวไปบอกท่านนบีว่าเจอตัวซาลาบะห์แล้วท่านนบีเดินมาหาซาลาบะห์ที่บ้านมาชาอัลลอฮ์พี่น้องลองนึกท่านซาลาบะห์นอนยกไม่ขึ้นเลยนะครับพี่น้องตัวท่านเมื่อท่านนบีเข้ามาซาลาบะห์เห็นรอซูลซาลาบะห์ดีใจมากและก็กลัวมากจนนบีมานั่งที่ซาลาบะห์เอาศีรษะซาลาบะห์ขึ้นแล้วนอนที่ตักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซาลาบะห์ถามเลยว่ายารอซูลุลลอฮ์อัลลอฮ์ลงอายะห์ว่าซาลาบะห์เป็นมุนาฟิกใช่ไหมท่านนบีบอกไม่ใช่เปล่าพอนบีบอกเปล่านะครับพี่น้องซาลาบะห์ดีใจมากจนที่ขณะนอนกับท่านนบีพี่น้องลองพรรณนาความรู้สึกตรงนี้ไม่ต้องนอนตักหรอกครับพี่น้องแค่นอนใกล้กับนบีเนี่ยพี่น้องไปอุมเราะห์เนี่ยเข้าไปในเราดอเนี่ยได้ละหมาด2 รอกาตในเวลาไม่เท่าไรเนี่ยแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็ให้เราออกรู้สึกยังไงครับละหมาดตรงเราดอกับละหมาดตรงข้างนอกอารมณ์ต่างไหมครับ
เราไปยอมเบียดกับตุรกีทำไมพี่น้องเบียดกับอินเดียทำไมพี่น้องเบียดเข้าไปจนได้รอคิวนานเข้าไปตรงนั้นความรู้สึกต่างอันนั้นสถานที่แล้วตอนนอนใกล้เจ้าตัวล่ะซาลาบะดีใจมากจนซาลาบะบอกกับนบีขนาดนั้นว่ายารอซูลุลลอฮ์ทำไมฉันรู้สึกว่าเหมือนมีมดหรือแมลงเดินอยู่ในตัวฉันยารอซูลุลลอฮ์ท่านนบีถามว่าเจ้ารู้สึกอย่างนั้นใช่ไหมซาลาบะบอกใช่ยารอซูลุลลอฮ์ฉันรู้สึกเหมือนมีตัวอะไรเดินอยู่ในตัวฉันท่านนบีบอกว่าซาคัลเมาต์นั่นคือความตายซาลาบะความตายเจ้าอยากมีอะไรบ้างคิดอะไรอยู่บ้างซาลาบะบอกฉันกลัวยารอซูลุลลอฮ์ฉันกลัวการลงโทษและขณะเดียวกันฉันก็หวังในความเมตตาจากอัลลอฮ์ท่านนบีบอกว่าเจ้าจะปลอดภัยจากความกลัวและเจ้าจะได้ในสิ่งที่เจ้าหวังซาลาบะวิญญาณหลุดในขณะที่อยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาชาอัลลอฮ์มีไม่กี่คนนะพี่น้องที่ได้เสียชีวิตในลักษณะแบบนี้พี่น้องมีไม่กี่คนซอฮาบะห์ที่ได้เสียชีวิตใกล้นบีอย่างนี้ซาลาบะได้เสียชีวิตกับคนที่เขารักที่สุดคนที่เขาอยากเจอที่สุดและอัลลอฮ์ให้เจอในวินาทีสุดท้ายรอฎิยัลลอฮุอันฮุอัลลอฮ์ให้ความพยายามความสละเสียสละตุ้มเตทั้งหมดของซอฮาบะห์วันนี้ผมเตือนตัวผมและพี่น้องว่าวันหนึ่งเราต้องตายซอฮาบะห์ทั้งหมดสละชีพเสียชีวิตไม่ว่าจะตายในสนามรบหรือชราเสียชีวิตทั้งหมดเสียชีวิตยิ่งราชสีห์วีรบุรุษหมดทุกคนเราและท่านวันหนึ่งเราต้องกลับนะครับพี่น้องแล้วสุขอะไรจะสุขยิ่งไปกว่าเพื่อนบ้านท่านในสวรรค์ชื่อว่าอุมัร อิบนุ ค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุชื่อท่านอบูบักร อัสซิดดีกซัลมานอัลฟาริซีพี่น้องอยากมีเพื่อนบ้านแบบซอฮาบะห์ไหมพี่น้องอยากมีเพื่อนบ้านสังคมแบบซอฮาบะห์ไหมอยากอยู่กับเขาเหล่านั้นไหมจงทำเหมือนเขาเหล่านั้นและเราจะได้อยู่กับท่านเหล่านั้นอินชาอัลลอฮ์นะครับพี่น้องเราจะต้องขอให้ได้อยู่กับท่านเหล่านั้นแล้ววันนี้ก่อนจะไปถึงตรงนั้นจงสร้างสังคมของเราให้เป็นสังคมซอฮาบะห์ให้ได้สังคมแห่งความช่วยเหลือสังคมแห่งการให้อภัยสังคมแห่งความเป็นพี่น้องสังคมแห่งความเป็นมุสลิมสังคมแห่งความตักเตือนสังคมแห่งการช่วยเหลือรวมตัวซอฮาบะห์จะไม่ใช่สังคมแห่งการแตกแยกซอฮาบะห์ขัดแย้งกันไม่รู้กี่พันเรื่องกี่ร้อยเรื่องไม่รู้กี่มัสอะละห์แต่สุดท้ายหัวใจซอฮาบะห์ประเสริฐเขาสามารถคืนดีกันได้รักกันได้ถึงแม้จะยืนบนความเห็นที่ต่างก็ตามวันนี้เราเป็นใครพี่น้องคนหนึ่งเห็นไม่ตรงกับเราเกลียดมันจนลงกุโบร์เลยอย่าหวังว่าจะอยู่กับซอฮาบะห์ถ้าใจเรายังชั่วแบบนี้พี่น้องที่รักจงทำใจให้สะอาดแล้วท่านจะเข้าใจว่าทำคำว่าอุคูวะห์อิสลามียะห์ความเป็นพี่น้องในมุสลิมมันเป็นยังไงนะฮะคืนนี้เราก็จะบรรยายหัวข้อนี้เช่นกันอินชาอัลลอฮ์นะที่อยุธยานะครับวัดการหลงนะที่ตีใหญ่ตายนะฮะวัดการร้องนะฮะวัดการท่าการร้องนะอินชาอัลลอฮ์นะครับขอดุอานะพี่น้องและสุดท้ายยังไงก็แล้วแต่ขอให้เราได้เจอกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาเราอ่านเขาเรียกอะไรนะคุณลักษณะของนบีเราในเรื่องคอลกิยะห์รูปร่างของท่านเรายังอยากเจอเลยนะมาเรายังอยากเจอเลยนะครับพี่น้องอยากดูว่านบียิ้มแบบไหนทำไมซอฮาบะห์จึงบอกว่าเรารักท่านรอซูลเนี่ยนะยิ่งกว่าคนหิวน้ำที่สุดและได้กินน้ำเย็นอีกทำไมซอฮาบะห์นบีบอกว่าฉันเคยเห็นนบีนะมาชาอัลลอฮ์ฉันเคยเห็นท่านรอซูลและฉันมองดวงจันทร์เต็มดวงที่สวยงามปรากฏว่าท่านรอซูลสวยกว่าดวงจันทร์มากๆเคยเห็นซอฮาบะห์หลายท่านเคยเห็นคนนู้นคนนี้ก็เห็นความสวยงามหลายอย่างซอฮาบะห์เอาแค่ลิ้มเขาเรียก
จอนผมตรงนี้เนี่ยนะพี่น้องซอฮาบะห์เห็นแค่จอนนบีตรงนี้นะครับพี่น้องแค่จอนนะซอฮาบะห์บอกสวยงามมากๆอุมมุมะบิดตอนนั้นยังไม่ได้รับอิสลามนบีแต่งตัวเสื้อผ้าเดินทางฮิจเราะห์กับอบูบักรเสื้อเขาเรียกอะไรไม่ใช่เสื้อใหม่ๆนะเพราะเดินทางคลุกฝาคลุกทรายคลุกบุญเดินไปที่อุมมุมะบิดอุมมุมะบิดเป็นผู้หญิงเลี้ยงแพะทะเลทรายบ้านนอกกับสามีสองคนนี้อุมมุมะบิดเห็นนบีเดินมากับอบูบักรไม่รู้ด้วยว่าใครมาขอนมแพะพี่น้องอุมมุมะบิดว่าแพะเราไม่มีที่จะให้นมเจ้าได้ไม่ถึงอายุนบีบอกแต่เขาไม่รู้ว่านี่รอซูลนะบอกในฉันขอแพะหนึ่งตัวอุมมุมะบิดลากแพะตัวเมียมาพี่น้องบอกโอ้ยไม่มีนมหรอกตัวสไตล์คนบ้านนอกนะไม่มีนมหรอกตัวเนี้ยท่านนบีจับเต้าพี่น้องบิสมิลลาห์ตึงเลยรีดนะพี่น้องท่านนบีรีดให้อบูบักรให้ตัวท่านให้อุมมุมะบิดด้วยจนนบีเดินไปพี่น้องหลังตอนเย็นสามีกลับมาภรรยายังตกใจอยู่นะบอกมีคนมาหาเรามาเดินอย่างนี้เหตุการณ์เขาบอกลักษณะเป็นยังไงหะดีษอุมมุมะบิดอธิบายลักษณะนบีมาชาอัลลอฮ์ชัดเจนมากอธิบายได้ละเอียดกว่าซอฮาบะห์อธิบายรู้ไหมครับพี่น้องทำไมซอฮาบะห์อธิบายนบีละเอียดกิ๊บไม่ได้แปลกไหมอยู่ด้วยกันแต่ถ้าถามซอฮาบะห์ท่านรอซูลเป็นยังไงจมูกคือพูดโดยรวมได้แต่จะอธิบายละเอียดคิ้วก็ซอฮาบะห์จะไม่มีใครกล้าอธิบายอย่างนั้นเพราะอะไรรู้ไหมครับผมก็เพิ่งรู้ซอฮาบะห์เวลาอยู่กับนบีนะรักมากแต่เวลาพูดจะไม่กล้ามองหน้านบีแบบนี้พี่น้องเคยเกรงใจกันไหมและนั่งมองหน้ากันต้องไม่เด็ดขาดซอฮาบะห์พูดกับนบีคือเหลือบมองแต่จะไม่มองแช่แบบนี้นะอุมมุมะบิดยังไม่ใช่ซอฮาบียะห์ตอนนั้นมาขอนมเลยดูละเอียดเลยนะครับพี่น้องดูแล้วบอกสามีบอกแล้วผู้ชายคนนั้นเป็นยังไงโอ้มาชาอัลลอฮ์ฉันดูเขาเนี่ยนะสุขุมมากคิ้วของท่านเนี่ยชายคนนั้นเนี่ยนะคิ้วโก่งมากๆอธิบายถึงคนคิ้วนะครับพี่น้องตาดำมากอธิบายลักษณะหมดเลยพี่น้องจนสามีบอกว่านั่นแหละครับพี่น้องซอฮิบุกอไรชคนนี้แหละที่ว่าเป็นรอซูลอุมมุมะบิดอิหม่านเลยนะพี่น้องเราได้ยินลักษณะของท่านนบีเรายังรักท่านและถ้าเราได้อยู่ใกล้ชิดท่านเราจะยิ่งรักท่านวันนี้พี่น้องขอให้เราได้เป็นที่รักของอัลลอฮ์และได้อยู่เคียงข้างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิบัติตามท่านแล้ววันหนึ่งพี่น้องเราจะได้พบกับรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินชาอัลลอฮ์และเมื่อเราได้พบนบีพี่น้องมีอะไรจะบอกนบีไหมเหมือนเราวันหนึ่งจะกลับไปเจอใครสักคนหนึ่งเนี่ยเจ้านายเราเนี่ยเรามีผลงานอะไรจะไปพูดไหมจะสุขยังไงพี่น้องบอกยารอซูลุลลอฮ์ตอนที่ฉันอยู่ในดุนยาเนี่ยนะฉันได้ปฏิบัติตามท่านได้ช่วยงานศาสนาท่านพี่น้องและนบียิ้มให้ท่านจารีนอิบนุอับดุลละจารีนบอกว่าตั้งแต่ฉันรับอิสลามวันแรกจนวันที่นบีวะฟาตเนี่ยนบีเจอฉันที่ไหนนบีไม่เคยมองแบบอื่นเลยนอกจากยิ้มอย่างเดียวนบียิ้มให้จารีนตลอดพี่น้องนี่คืออัคลากของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีรักอุมมะมากรักพวกเรามากนบีรักพวกเรามากนะครับพี่น้องท่านนบีเป็นห่วงพวกเรามากท่านนบีของเรางดงามทั้งร่างกายและหัวใจอันบริสุทธิ์ของท่านท่านนบีไม่สบายใจถ้าเห็นอุมมะของท่านฝ่าฝืนทรยศอัลลอฮ์ท่านนบีไม่ได้ต้องการให้เราขึ้นมาบอกว่าเรารักนบีแค่นั้นไม่ท่านต้องแสดงพฤติกรรมออกว่าท่านรักนบีจริงๆซอฮาบะห์พยายามทุกอย่างพี่น้องทำยังไงก็ได้ที่จะเดินตามวีรบุรุษท่านนี้เราวันนี้พยายามอินชาอัลลอฮ์สิ่งไหนนบีรักพยายามรักมันด้วยถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยรักมันก็ตามดูพี่น้องซอฮาบะห์รักนบีนะอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุรับใช้นบีมา10 หรือ 9 ปีเนี่ย9 หรือ 10 ปีนะพี่น้องเขาบอกฉันอยู่กับนบีมาเนี่ยนะนบีไม่เคยถาม2 อย่างนบีไม่เคยถามเป็นคำธรรมดามากนบีไม่เคยพูดเลยว่าทำไมไม่ทำแบบนี้ล่ะไม่เคยเลยนะ
หรือถามว่าทำไมถึงทำแบบนั้นน่ะท่านนบีจะไม่อย่างนั้นเลยและนบีไม่เคยตีอานัสแม้แต่ครั้งเดียวท่านอานัสอยู่กับนบีตลอดเวลาไปทานอาหารไปบ้านซอฮาบะห์อานัสสังเกตถึงขนาดว่านบีชอบกินฟักทองแปลกนะพี่น้องท่านนบีชอบทานฟักทองมากนบีบอกเราใช้เป็นอาหารหลักในครอบครัวเราฟักทองนะพี่น้องนบีชอบต้องมีดีในนั้นแน่นอนอานัสบอกตั้งแต่วันนั้นมาฉันชอบฟักทองมาตลอดเลยอานัสเวลาไปทานอาหารกับท่านนบีนะพี่น้องท่านเนี่ยจะควานในถ้วยเลยนะแล้วตักฟักทองให้ท่านนบีดูพี่น้องความใส่ใจตั้งแต่นั้นมาอานัสบอกฉันเลยชอบฟักทองไปด้วยเลยความรักพี่น้องนี่คือความรักของซอฮาบะห์ที่มีให้กับวีรบุรุษที่ชื่อมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินชาอัลลอฮ์นะครับก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับพี่น้องยังไงก็แล้วแต่นะผิดพลาดประการใดขอมาอัพพี่น้องทุกท่านจริงๆกะจะคุยไม่ถึงบ่าย2แล้วครับพี่น้องเพราะผมต่อยมวยมันไทยไฟเร่งเครื่องตั้งแต่ยกแรกอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ให้มาจนสุดเวลานี้นะดังนั้นขอญะซากุมุลลอฮ์คอยรอนทุกท่านขอให้เราได้พบกันใหม่นะพี่น้องในสนามงานดาวะห์และขอให้เราได้เจอกันอีกนะพี่น้องในสวรรค์ชั้นฟิรเดาส์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮ์ครับญะซากุมุลลอฮ์คอยรอนขอบคุณมากๆวะบิลลาฮิตตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับอัลฮัมดุลิลลาห์